สวัสดีเพื่อนวันนี้วันที่20 มีนาคม 2561นะจ๊ะเห็นไหมวันนี้หิมะฝนหิมะก้อนเล็กๆก้อนน้อยๆเห็นไหมขาวพ้นเลยเดี๋ยวถ้าว่าอุณหภูมิแข็งเย็นเจี๊ยบลงในติดลบนี่เดี๋ยวนี้มันจะลื่นจะแข็งเป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมนะจ๊ะเนี่ยดอกไม้แล้วโอ้ยเกาะจีหลอดไหมเนาะเนี่ยเขาเรียกต้นอะไรของเขาอ่ะบ้านเนี่ยขอไปด้วยกล่องแบบมาทักทายนะจ๊ะดีคนเขาขับรถไปรถมาเขามองเราว่าเราใส่กลางลมทำไมปกติบ้านนี้ถ้าแดดเขาก็ไม่กลางแต่ละคนไล่เรากลางเนาะจ๊ะมันร้อนไม่ได้ยินไหมแครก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 หิมะมันร่วงเห็นแล้วนะจ๊ะวันนี้ขยะเขายังไม่มาเอาเลยเห็นไหมบนภูเขาสวนองุ่นขาวปลุ้มเลยเดี๋ยวยายคนนี้เข้ามาเลยเขาพากันหมาเดินเล่นโอ้ใครโอ้ยว่าทำไมเดี๋ยวอุ้ยja wir sind hier ja Morgen ist Frühlingsanfang und heute gibt es noch Schnee. ja Unterschied aber dieses Jahr du merkst so viel kalt ne Ja. ja okay Naja. ah Brasilien die kleine Bitte? die kleine wie heißt die Charlie. Charlie Charlie. ah okay Janet kann auch ne Hä? Janet auch kann ne die junge kleine Ja. nee meine Tochter kann sie auch ne die Ach so. Ja, ja sie immer klein aber jetzt ja. Ja. okay ne kalt okay tschüss คนค่ะฝั่งนู้นฝั่งทางเดินไปคนแก่ฝั่งบ้านฝั่งนู้นน่ะแกเดินไปแกรู้จักก็ลูกสาวตอนเป็นเด็กหน่อยชอบเล่นก็หมาแกชื่อชาลีโอเคขนาดนั้นจ้ะแวะมาทักทายมันขาวอันนี้ขยะสีดำเขายังไม่มาเอาเลยเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะเขาก็ไล่หมู่บ้านเนาะจ้ะกว่าจะมาเอาหมู่บ้านเรามันก็เย็นหนาวเนาะจ้ะเดี๋ยวเดินออกไปนิดนึงเขาจะหัวเราะเราตายกลางลมใส่ผ้าคลุมชุดนอนออกมาตามถนนลื่นไทยหิมะเขาจะหัวเราะเราตายแล้วเนาะนี่แหละแถวหมู่บ้านอยู่นี่ก็ทางไปในเมืองทำงานแฟนไปนี่หนาวมันไม่เคยเห็นนะจ๊ะเขาจะหัวเราะขาตายละเขามันก็มืดเนี่ยมันมืดแต่ช่วงนี้เห็นไหมโอเคเท่านั้นแล้วก็จะแวะมาทักทายหนาวจะรีบเข้าบ้านเลยเปลี่ยนชุดนอนใส่ถุงเท้าใส่เสื้อกันหนาวนะจ๊ะเดี๋ยวจะบ่สบายนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้จะทำอะไรกินดูมาดูกันนะจ๊ะโอเคบายบายสวัสดีจ้าฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้าโอ้ยหนาวไปแล้วจ้าบายบาย